โอ้คนเยอะมากสวัสดีครับโอ้วันเสาร์รอไม่ไหวแล้วไหนในที่นี้ใครดูจบแล้วบ้างครับไหนช่วยกันพิมพ์กันไม่ใช่พิมพ์สิแฮชแท็กใช่เดี๋ยวผมไปอ่านในแฮชแท็กนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมก็ยังเล่นไม่ค่อยได้มาสเปนนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ลืมไปแล้วที่มันจะมีแบบว่าพินตรงนู้นตรงนี้โหเป็นไงทุกคนหายใจกันออกหรือเปล่าครับ EP นี้ค่อยๆเห็นปมไปเรื่อยๆเห็นเข้าใจคุณพีมไปเรื่อยๆโอ้ผมเห็นทุกคนสเปซกันไม่ใช่สเปซสิเล่นแฮชแท็กกันผมก็ยืนอ่านอยู่แบบโหผมไปฟิตเนสก่อนที่จะไปเติมพลังก่อนนะครับก่อนที่จะเติม energy อื่นๆก่อนที่จะเติม The Wicked Game ตอน20:30ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่า EP นี้จะเป็น EP ที่เข้มข้นขึ้นจาก EP 1ไปเยอะเลยแต่ว่าอยากดู EP 3ต่อแล้วคือเนี่ยทุกคนใครเป็นแบบผมบ้างคือผมอาจจะเป็นคนที่ชอบอะรอสมมติซีรีส์เรื่องนี้ที่รอใช่ไหมผมอะจะรอให้ประมาณครึ่งเรื่องก่อนแล้วผมค่อยตามดูเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่มันค้างแบบเนี้ยทุกคนแบบพอเราดูใช่ปะแล้วเราแบบเฮ้ยอาทิตย์ละครั้งช่วยมาอีกได้ไหมมันไม่ไหวแต่ซีนนี้คือหายใจไม่ออกจริงเพราะอะไร เพราะว่าชีพีมไปอ่อยคนอื่นหรือเปล่านี่ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยซิว่าคนทุกคนรู้สึกกันยังไงบ้างมาเดี๋ยวผมช่วงตอบคำถามผมจะให้สิทธิ์ทุกคนนะครับกติกาก็ง่ายๆเล่นแฮชแท็กนะครับผมติดคีย์เวิร์ดแล้วก็แฮชแท็กใครมีอะไรสงสัยหรือว่าทฤษฎีสมคบคิดยังไงลองดูเผื่อผมอาจจะเข้าไปตอบคำถามนั้นๆนะครับเดี๋ยวคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบ แต่ผมเห็นในนี้นะว่าทำไมคุณพีมถึงโดนเนรเทศออกจากธนาเวศและพี่ป๋อก็ไปแชร์ด้วยที่ถึงว่าทำไมโดนทิ้งตั้งแต่เด็กเพราะแบบนี้นี่เองไก่แดงกับหมาแดงไม่ใช่หงส์แดงกับผีแดงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้คือเขาไปแคปรูปที่พี่ป๋อคือพี่ป๋อเนี่ยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลนะครับส่วนผมเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูเป็นไงล่ะครับพ่อลูกมันก็เลยเป็นที่มาทำให้แบบโดนเด้งออกจากทาเวศ อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาถามคำถามมันเข้ามาได้เลยครับทีมบอดี้การ์ดแหมทีมบอดี้การ์ดผมอ่ะเป็นคนอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมบ้างแต่ผมก็เข้าใจเขาไงผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณทันเนี่ยเขาจะต้องเออขอพูดนิดนึงนะครับสเปนนี้อาจจะมีการสปอยนะครับผมขอสงวนสิทธิ์กับคนที่ดูแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าสเปนนี้อาจจะมีการสปอยของเนื้อหาของ EP 1 EP 2นะครับเพราะว่าเราจะมาวิเคราะห์นะครับมาวิเคราะห์บทวิเคราะห์ซีนกันว่าโอเคมันจะไปยังไงกันต่อได้บ้างแล้วก็
มันเกิดอะไรขึ้นใน EP นี้บ้าง และทุกคนคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าสมมติใครกลัวหลุดสปอยก็เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ไปเปิด iQIYI ดูก่อนเวอร์ชันอันคั คือผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันอันคักับเวอร์ชันที่เอ่อดูในทีวีเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนหมายถึงว่าของ EP นี้นะครับ ไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูในไอชีอีตอนนี้มาเรามาเริ่มอ่านกันเลยครับ ขออ่านก่อนไหน มันหายไปแล้วมัวแต่พูดนู่นนี่นั่นไงคำถามหายไปแล้วนะครับ มาหนูจำจังหวะเดินเข้างานไอ้เหี้ยกราบชีพิมพ์ฆ่าทุกคน คือเดี๋ยวนะไอ้นี่คือล็อกเป้าตัวจริง คืออ่อยยังไงให้รู้ว่าอ่อยแล้วมองอยู่อย่างนั้น เป็นไงล่ะซีนนี้อืมเอางี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ ทุกคนรบกวนทุกคนอีกรอบเลยครับขอโทษด้วยฮะช่วยพิมพ์มาใหม่หน่อยได้ไหมสรุปทันเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมไหมคะผมจำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวผมคงต้องขอไปดมอีกรอบหนึ่งจริงๆผมขอต้องไปดมอีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้มันแบบอืมอาจจะยังอาจจะยังนะอาจจะยังจำกลิ่นไม่ได้นะอืมก็เป็นคนใส่ใจไงครับคุณพิมพ์ ฉากพี่มี่ครับแม่มีเรื่องจะสอบถามฉากเคลิ้มแล้วจูบนี่มีในบทหรืออิมพอไว้คะตอนนี้แม่น้องลูกทันกับแม่น้องลูกพีมต้องตีกันหนักมากว่าใครจะต้องจ่ายค่าสินสอดแต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่สองฝ่ายตอบตรงกันคือลูกทันแพ้เสียงในหัวแน่นอนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าที่เขาจูบตอบรับเนี่ยคือเขายอมรับรักเอ้ยรับรักอะไรวะยังไม่รักดิไม่รู้แพ้เสียงในหัวหรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่รู้ผมเมาอยู่คนเมาไม่ผิดถูกไหมครับไหนครูให้ชี้พิมพ์ที่หนึ่งเลยเกรับหัวแถวตัวแม่ท็อปเทียร์ตายหากันหมดคนไทยทั้งประเทศอยากเป็นเกลุกโอชีเฮ้ยเฮ้ยคือเอาจริงนะไอฉากที่แบบพีมเมาแล้วแบบโดนฉีดยาเข้าไปอ่ะแล้วโดนอุ้มอ่ะนี่คือต้องวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวต้องช่วยชีวิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาจริงๆมาในคราบของเสื้อสีแดง เอางี้นะทุกคนคือซีนที่ผมอะหงายหลังแบบหัวทิ่มลงไปแล้วมันคือเกิดขึ้นจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้อยู่ในบทนะมันไม่ได้เป็นบทว่าพีมต้องไปอย่างนี้โอเคมันจะมีซีน direction นะครับแบบที่ทางทีมเขียนบทคือพี่หนึ่งเขาเขียนไว้อย่างเช่นแบบโอเคพีมก็อยู่อยู่เบาะหลังแล้วก็ล้วงไปมาล้วงอะไรอย่างนี้ไปถึงอุ้ยล้วงอะไร เขาเรียกว่าก่อกวนนะครับก่อกวนเพราะว่ามันยังมีฤทธิ์การแบบโอ้โหเมายาอยู่ไงแล้วหลังจากนั้นเอางี้นะหลังจากนี้ผมจะไม่ใช้คำว่าเมายาผมจะบอกเมานมผงนะครับเมานมผงนะครับขออนุญาตนะครับเซนเซอร์นะฮะ
แล้วทีเนี้ยพีมมันก็เลยแบบโอเค ก็มันด้วยความแบบฤทธิ์นมผงมันทำงานไงครับจนกระทั่งช็อตที่เบรกอ่ะแล้วพี่อู๋แม่งเบรกจริงๆอ่ะทุกคนเบรกแบบเบรกอ่ะผมก็พุ่งหัวทิ่มจริงๆก็เลยเป็นซีนนี้แล้วพอผมเล่นไปคันแรกใช่ไหมเป็นมาสเตอร์ผมก็ต้องเล่นอีกหลายๆทีเป็นไงล่ะครับขาชี้โดชี้เดเลย นั่นแหละครับเฮ้ยสภาพ EP 2เองก็ตีนไก่เกยหน้าพี่ทันแล้วนะครับเฮ้ยแต่ว่า EP นี้ก็จะได้เห็นคาแรคเตอร์ของพีมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับกับการที่เขาเนี่ยโหสู้สู้มากๆนะครับความต้องการเขาชัดเจนมากโดยที่เขารู้ด้วยนะว่าทันเนี่ยต้องทำยังไงถึงเขาจะมาทำงานเป็นบอดี้การ์ดกับเราด้วยตอนแรกก็เหมือนจะปล่อยไปแล้วแหละก็คงเขาคงไม่ได้สนใจอะไรผมก็คิดว่า โอเคก็คงปล่อยเขาไปไม่ได้อะไรกับเขาขนาดนั้นแต่สุดท้ายแล้วนะครับยังไงเราก็ต้องมีเขาอยู่ยังไงเราก็ต้องมีเขาอยู่เราก็เลยนำพาไปสู่การใช้แผนอย่างที่คุณพันธุ์เฮ้ยคุณพีมเขาใช้แล้วเขาเล่นละครเก่งมากผมว่าเขาต้องไปแบบเอารางวัลนาตาล่าแล้วนะครับเขาเล่นละครได้เนียนมากแล้วเขาแบบปัดหมดเลยผมไม่ได้ทำพี่ชายต่างหากผมที่ทำเพราะฉะนั้นแล้วคือยังไงอะก็พี่ชายทำก็ให้ทันเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเป็นแรงแค้นนะครับในการที่จะมุดแบบ motivate นะฮะ motivation ให้ทันเนี่ยเริ่มงานแล้วก็มาจัดการพี่ชายเราไปด้วยกันเพราะเราต้องการหาพรรคพวกไงก็ฉลาดดีนะครับเป็นการเดินเกมที่ฉลาดเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วน้าเนี่ยน้านิดเนี่ยผมว่าแทบทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่หมอแล้วนะครับแทบจะเป็นนักสืบท่านหนึ่งคือสืบเก่งมากร้อยตำรวจเอกคมธันวาร้อยตำรวจเอกนี้ผู้กองปะร้อยตำรวจเอกต้องเป็นผู้กองแล้วปะไม่รู้ แต่เก่งขนาดนี้โปรไฟล์ขนาดนี้แล้วแบบโอ้โหมีสืบคดีแบบเฟนทาจุดโอเคเพราะเราต้องไม่ใช้ชื่อเต็มเนี่ยฮะเฟนทาจุดเป็นไงล่ะแล้วทำงานเก่งด้วยไหนเรามาอ่านในนี้กันดีกว่าอ่าน X มีคนชอบซีนที่พีมแพนิคแล้วน้ำตาไหลอ่าซีนนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับเพราะว่าในซีน Direction ไม่ได้มีเขียนว่าพีมต้องร้อง อย่างที่บอกครับผมก่อนที่ผมจะเริ่มทำเปิดกล้องซีรีส์เรื่องนี้ครับผมต้องไปทำแบ็กกราวด์สตอรี่เยอะมากซึ่งแฟลชแบ็กอะครับเป็นภาพหนึ่งที่เขียนไว้ว่าพีมาโดนขังไว้ในห้องแต่ว่าผมก็ต้องไปจินตนาการให้เห็นภาพจริงๆว่าทีมเนี่ยโดนขังยังไงอึดอัดแค่ไหนแล้วเรารู้สึก โอ้โฮไม่ชอบเลยอะสิ่งนี้เรารู้สึก panic กับการที่เราต้องอยู่ในที่แคบหรือเราต้องอยู่ใน situation แบบนี้มันก็เลยเกิดมาเป็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแบบน้ำตามันไหลเพราะว่า1เจ็บปวด2ภาพจำมันแบบยังคงชัดเจนภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างก็เกิดมาเป็นบูมความเศร้าปิววี่
พี่สาวชาวด้อมภูมิใจในตัวลูกชายอะลูกเก่งมากจริงๆขอบคุณนะครับพี่ปิวขอบคุณมากๆเลยครับ แต่ยายพิมพ์ตัวแรงมากเหมือนซีนในนี้นะครับซีนที่สุดท้ายแล้วที่ผมอาจจะเล่าโดดไปโดดมาเพราะว่าผมเล่าตามสิ่งที่ผมจำได้เล่าตามสิ่งที่ผมจำได้นะครับก็โอ้ซีนที่พี่หนึ่งออกมาเขียนแล้วนะครับแล้วผมก็ไปรีแล้วเรียบร้อยก็คือว่าซีนที่ผมอยู่ในอ่างนะครับหลังจากที่จูบคุณทันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมลงไปนอนอยู่ในนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกของคนที่ไม่มีคนรักเลย ชีวิตพีมเหมือนรู้มีแค่แม่กับน้าที่รักเขาแต่แม่ก็ไม่อยู่ให้รักแล้วพ่อก็ไม่รักเพราะรักแต่ธนาเวศพี่ชายแม่เลี้ยงก็เอาแต่กลั่นแกล้งพี่ลิสาก็ดูจากวัยเด็กได้เลยครับการที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราแต่การที่เขาอิกนอเราอ่ะมันก็เป็นการทำร้ายเราเหมือนกันเออก็จริงนะครับในเมื่อเราเลือกที่จะเรารู้ว่าเรากลัวเขากลัวลิสากลัวเจดแน่นอนในวัยเด็กแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเขาเป็นห่วงเราก็เขาก็แค่ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่การ ignore หรือการปล่อยผ่านไปมันเลยทำให้เห็นว่าบ้านหลังนี้แบบไม่ได้รักไม่ได้มีความรักต่อกันเลยคือมันเศร้ามากแล้วสุดท้ายแล้วพีมก็ไปอยู่อีกบ้านอีกที่หนึ่งนะครับเหมือนไปอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่ทำให้ไปเจอกับทันนะครับแต่ตัวละครรู้ไหมทันอาจจะเป็นทันอื่นก็ได้นะครับคนละทันกับทันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะ อาจจะเป็นแบบทันทันอะไรอ่ะทันใจทันทันเด๋อเป็นคนอีสานเด้อถึงว่าชอบร้องอีสานไงทันเด๋อแหมนอะไรวะเนี่ยนั่นแหละขนาดไปอยู่บ้านแบบข้างนอกยังโดนเด็กรุมรังแกเป็นไงล่ะทุกคนชีวิตมันเศร้าไหมล่ะก็เลยเกิดเป็นซีนนี้ขึ้นนะครับพีมคือลึกๆคือบาดแผลและความกลัวความโดดเดี่ยวเยอะมากเลเยอร์ของพีมนี่มีแบบสุดๆ เพราะฉันไม่อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคยบอกรักไหนอะผมยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวนะมีคำถามอะไรที่แบบว่ามาถกเถียงกันในเรื่องของบทไหมครับผมอยากลองดูว่าทุกคนคิดกันยังไงบ้างEPนี้ชีพิมพ์เติมบริการดฉ่ำมากมันชื่นใจไหมลูกก็มีแรงทำงานต่อนะครับก็เหมือนกับทุกคนมาเติม The Wicked Game ตอน20:30นั่นแหละครับนี่ไงถูกไหมล่ะ จริงมันปมในปมครับคือพี่ลิสาเขาก็มีปมของเขาพี่เจเขามีปมของเขาโหทุกคน EP 2ไม่พอทุกคนมันปมมันมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยอ่ะมันมีอีกกี่เรื่องที่ต้องเจออุปสรรคที่ต้องเจอห้ำหั่นกันแบบสุดๆมันเป็นซีรีส์ของมีแต่คนดีอ่ะตอนเนี้ยมีแต่คนดีคนเจ็บปวดแล้วใครที่โดนลวงกันบางทีทันอาจจะลวงพีมอีกทีหนึ่งก็ได้ เอ้าใครจะไปรู้ฮันอาจจะเข้ามาใช้พิมพ์เพื่อที่ทำให้ตัวเองกลับไปได้เป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งอ่าถูกไหมทฤษฎีนี้มันอาจจะเป็นไปออก
ออกหน้านี้ก็ได้ ผมว่าเพลงนี้ต้องมอบให้กับพีมนะครับ นี่ผมว่าเหมาะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับชีวิตของพีมใน EP นี้นะครับ ที่ใครๆก็คุ้นเคยเหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหมแต่มองให้ลึกลงไปที่หัวใจฉันซ่อนความจริงที่มีตลอดมา เดี๋ยวนะทันโดนพีมลวงแล้วหลายลวงเลย เอาผัดกันลวงไง ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเองกันออกดูเหมือนเก่งโกรธเห็นข้างในหนึ่งใจที่เจ็บต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหมเห็นหัวใจกันบ้างแม้ไม่อยากจะมองอยากจะร้องต้องทนให้ไหวอะไรวะ ถูกไหม ปล่อยฉันให้ร้องในใจจะเจอวันที่รอยยิ้มมีความหมายยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเองข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างในเป็นใจที่เจ็บ The cues fails to abruptly the uncut version is well better edit ได้เห็นแบบว่ามุมอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมล่ะ ก่อนฉันไม่ร้องใจ เพราะฉะนั้นคัดจบวันนี้ได้เห็นคุณพิมพ์หลายโหมดมาก เป็นไงครับ อันคัดมีแบบซีนเพิ่มขึ้นมาจุใจไหมครับ อย่างที่บอกไปตลอดนะครับว่าอันคัดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ซีนแบบซีนอย่างนั้นที่ทุกคนอยากจะดูนะฮะมันก็มีเนื้อการขยายเนื้อเรื่องทำให้แบบโอเคในเวลาของช่องอันอาจจะไม่พอ แต่เราจะได้ดูโอเคความอะไรเพิ่มเติมนะครับมันก็ทำให้เราแบบเห็นมุมมองของตัวละครได้ชัดขึ้นเหมือนเป็นการขยายแล้วกันทำไมคุณผีไม่ทำแพนเค้กโปรตีนกับกรีกโยเกิร์ตให้พี่ทันทานบ้างล่ะคะเดี๋ยวเขาก็ต้องกินอย่างอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะเหมือนออฟโรดเกินไป ถ้าสมมุติทุกคนชอบนะอย่าลืมให้ญาติคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะฮะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคุณป้าคุณหลานคุณตาคุณยายนะครับคุณป้าข้างบ้านก็ได้นะเพื่อนข้างบ้านเนี่ยมาดูกันเยอะๆ20:30นะวันเสาร์มาดู The Wicked Game นะครับ The Wicked Game เกย์รับลวงนะครับมาดูกันได้เยอะๆบอกเลยมันจะไม่ได้ลวงแค่ทันแล้วมันจะเริ่มลวงทุกคนแล้ว
มันเริ่มรู้ทุกคนแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะแล้วผมจะดูยอดคนเข้ามาดูในอยู่ใน X อ๋อ2,498ท่านนะครับโหสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับฝากมาดูดูซีรีส์กันเยอะๆแล้วก็อืมมานั่งอ่านแฮชแท็กกันเยอะๆกันนะฮะมาพิมพ์แฮชแท็กกันผมจะได้แบบไล่อ่านเลยว่าแบบทุกคนคิดเห็นยังไงเพราะว่าตอนนี้คือผมอ่านไม่ทันทุกคนผมไล่ผมสกอร์ไม่ทันจริงๆว่าแบบโอ้โหมันมีคำถามอะไรบ้างที่แบบมันมีสาระนะครับเอาเหมือนว่าแม่เลยลูกไม่ใช่นะทุกคำถามมีสาระหมดแต่แค่ผมยังหาอ่านไม่ทันไหนขอลองไหนขอลองสกอร์หาก่อนไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิมีคำถามอะไรอีกไหมนะเอางี้ทุกคนนอกจากจะเรามาเติมกำลังใจกันนะครับเติมไฟกันแล้วพรุ่งนี้นะครับผมมีอีเวนต์นะฮะ EAFC ก็มาเจอกันได้นะครับผมที่ M Sphere นะครับมาหากันได้นะมาเติมกำลังใจกันได้บอกเลยผมรอเจอทุกคนอยู่มากันให้เยอะๆอาจจะมีจะได้มาพูดคุยกันไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกนี่ EP ที่2นะครับเหมือนกับ Roller Coaster EP 3เดี๋ยวพอแล้วพร้อมเป็นไวกิ้งทะยานไปสู่ท้องฟ้าก่อนที่จะไปจรวดใน EP อื่นๆต่อไปกราฟหลังจากนี้มันจะขึ้นแบบไปเรื่อยๆเลยบอกเลยนั่งกันแบบไม่ติดเบาะอะไม่ติดเบาะเลยจริงๆผมได้แต่เฝ้ารอวันนั้นวันที่ทุกคนจะกรีดร้องออกมาแล้วบอกว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ ครับมันขนาดนี้เลยแหละก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนแม่ๆทุกคนก็ฝากเล่นแฮชแท็กกับคีย์เวิร์ดกันด้วยนะจ๊ะก็มีความหมายกับพวกเราทั้ง2คนจริงๆตาหัวโบรยก็คืออยากเห็น 1M อะแฮชแท็กอะให้กันได้ไหมล่ะไม่รู้อะอยากเห็นน่ะที่พิมพ์ขอแล้วกันนะฝากกันด้วยนะจ๊ะคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วฝันดีนะครับเจอกันครับจุ๊บๆบ๊ายบาย